วัสดีครับทรายครับ P1 สุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้เราจะมารีวิวตู้สำเร็จรูปนะครับของ Number One ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น NB8 นะครับมันเป็นซับ8 นิ้วนะครับลักษณะก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามครับมาครับวันนี้เราจะมาฟังเสียงกันครับครับฟังเสียงกันแล้วเป็นไงบ้างครับเพราะสนใจอยากไหมครับ ถ้าสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ทางช่องทางที่ขึ้นมาข้างล่างนี้เลยนะครับวันนี้ทรายขอลาไปก่อนสวัสดีครับ